ปิดเคล็ดวิชาการพยากรณ์ลมพายุเมื่อพายุพัดพาความเสียหายก็ตามมาไม่มากก็น้อยก่อนเปิดเคล็ดวิชาการพยากรณ์ลมพายุเรามารู้จักกับพายุกันก่อนครับพายุมี3แบบที่มีความรุนแรงต่างกันไปก็เหมือน3พี่น้องนั่นแหละครับเริ่มจากขนาดเล็กไปหาใหญ่โดยเอาความเร็วและความรุนแรงจากน้อยไปหามากเป็นเกณฑ์น้องคนสุดท้องก็คือพายุฝนฟ้าคะนองคนกลางคือพายุทอร์นาโดและพี่ใหญ่คือพายุหมุนเขตร้อนซึ่งมีความยาวนานและสร้างความเสียหายได้เป็นบริเวณกว้างเริ่มจากน้องคนสุดท้องที่มีความรุนแรงน้อยกว่าใครคือพายุฝนฟ้าคะนองหรือถ้าเกิดในฤดูร้อนเราจะเรียกว่าพายุฤดูร้อนนั่นเองเป็นระบบลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นตามปกติโดยการก่อตัวของเมฆคิวมูโลนิมบัสหรือเมฆฝนฟ้าคะนองโดยจะทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าแลบฟ้าร้องและบางครั้งมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับพี่คนกลางคือพายุทอร์นาโดครับจัดว่าเป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดลมพัดรอบศูนย์กลางอาจจะมีความเร็วถึง800กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีรูปร่างคล้ายกับเป็นงวงยาวของอากาศสีเทาหรือสีดำที่บิดเป็นเกลียวยื่นลงมาจากชั้นของเมฆขนาดใหญ่ด้านบนลงสู่พื้นดินด้านล่างสามารถทำความเสียหายให้แก่มนุษย์และทรัพย์สินได้มากแต่พายุนี้มีอายุได้ไม่นานเฉลี่ยแล้วมีอายุน้อยกว่า1ชั่วโมงส่วนมากมักเกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกาสุดท้ายพี่ใหญ่คือพายุหมุนเขตร้อนมีความซับซ้อนและมีการพัฒนาตัวเองไปสู่ระดับที่รุนแรงกว่าได้ความรุนแรงที่พัฒนามาจากพายุหมุนเขตร้อนซึ่งเกิดขึ้นในบริเวณต่างๆของโลกจึงทำให้มันมีชื่อแตกต่างกันไปตามแหล่งกำเนิดเช่นถ้าเกิดในมหาสมุทรแอตแลนติกและทะเลแคริบเบียนเราจะเรียกกันว่าเฮอริเคนหากเกิดในมหาสมุทรแปซิฟิกทะเลจีนใต้มันจะมีชื่อว่าไต้ฝุ่นแต่ถ้าหากไปเกิดขึ้นที่ในมหาสมุทรอินเดียและออสเตรเลียก็จะมีอีกชื่อว่าไซโครนแหมเจ้าพี่ใหญ่มีหลายชื่อนะเนี่ยพายุหมุนเขตร้อนจะก่อตัวขึ้นจากทะเลโดยเริ่มจากทะเลในเขตร้อนที่มีอุณหภูมิสูงตั้งแต่ 26-27 องศาเซลเซียสขึ้นไปอากาศจะมีการยกตัวลอยขึ้นเบื้องบนมีปริมาณไอน้ำสูงและอุณหภูมิของกระแสน้ำยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่แนวโน้มที่จะกลายเป็นพายุที่มีความรุนแรงก็ยิ่งเพิ่มขึ้นตามและด้วยแรงคอริโอลิสหรือแรงเฉซึ่งเกิดจากการหมุนของโลกทำให้พายุเกิดการหมุนตัวสะสมพลังงานจนพัฒนาเป็นพายุที่มีขนาดใหญ่และความรุนแรงมากและตัวพายุจะเคลื่อนที่ออกห่างจากทะเลอบอุ่นในเขตร้อนไปทางทิศเหนือหรือใต้ในซีกโลกเหนือลมของพายุนี้จะพัดเข้าหาศูนย์กลางจากขวาไปซ้ายตามทิศตรงกันข้ามกับการหมุนของเข็มนาฬิกาและในซีกโลกใต้ลมของพายุนี้จะพัดตามทิศการหมุนของเข็มนาฬิกานอกจากนี้ระดับของพายุเองก็มีการแบ่งความรุนแรงจากความเร็วลมที่รอบพายุศูนย์กลางนั่นคือพายุ Depression มีความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางไม่เกิน63กิโลเมตรต่อชั่วโมงและพัฒนาเร็วขึ้นแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนที่ความเร็ว63-117กิโลเมตรต่อชั่วโมงและจะกลายเป็นพายุไต้ฝุ่นเมื่อมีความเร็วตั้งแต่118กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเอาละได้เวลาเปิดเคล็ดวิชาสู้กับลมพายุแล้วครับในการต่อสู้กับพายุทั้ง3แบบนี้คู่ต่อสู้ของพายุก็คือนักอุตุนิยมวิทยายังไงล่ะครับนักอุตุนิยมวิทยาเขาใช้การตรวจสอบและพยากรณ์ลมพายุนี่เองเป็นเคล็ดวิชาหลักๆโดยมีอาวุธสำคัญนั่นก็คือแหล่งที่มาของข้อมูลในการทำแผนที่ลมฟ้าอากาศที่ได้มาจากภาพถ่ายดาวเทียมซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการก่อตัวของเมฆและตำแหน่งของระบบลมพายุได้ในบริเวณกว้างทำให้สามารถที่จะตรวจพบการก่อตัวของพายุได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นจนกระทั่งกลายเป็นพายุที่โตเต็มที่และสลายตัวในที่สุดการใช้เครื่องบินตรวจอากาศก็เป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการหาข้อมูลของพายุที่ถูกต้องและทันต่อเหตุการณ์เนื่องจากเครื่องบิน
สามารถจะบินเข้าไปทำการตรวจวัดข้อมูลในบริเวณที่เกิดพายุได้โดยตรง การใช้เรดาร์ตรวจอากาศสมรรถนะสูงในการสำรวจพื้นที่บริเวณกว้างในช่วงเวลาอันสั้นและสามารถระบุได้ทั้งทิศทางการเคลื่อนที่อัตราเร็วและระดับของความชื้นที่มีอยู่ในตัวพายุแต่ละส่วนซึ่งจะเป็นประโยชน์มากในการพยากรณ์อากาศโดยเฉพาะปริมาณฝนและโอกาสของการเกิดน้ำท่วมติดตามมาการเก็บข้อมูลจากทุ่นลอยที่ติดตั้งอยู่ในทะเลและมหาสมุทรซึ่งมันจะเก็บข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศณตำแหน่งที่ตั้งของมันอย่างต่อเนื่องทั้งในช่วงภาวะปกติและภาวะที่เกิดพายุขึ้นทำให้สามารถศึกษาเงื่อนไขหรือรูปแบบการก่อตัวและการเติบโตของพายุได้ดียิ่งขึ้นการพยากรณ์ลมพายุจะช่วยในการตั้งรับภัยธรรมชาติที่เรียกว่าพายุยิ่งเรามีข้อมูลมากเท่าไหร่ย่อมมีประโยชน์ในการรับมือกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้มากเท่านั้น